สวัสดีค่ะเคยรู้สึกไหมคะว่ายิ่งเราพยายามไขว่คว้ากอดรัดทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวแน่นเท่าไหร่เรากลับยิ่งรู้สึกขาดแคลนและว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้นเงินทองที่หามาได้ก็ไม่เคยเติมเต็มความสุขความสำเร็จที่ได้มาก็มีแต่จะสร้างความกังวลใจกลัวว่าจะสูญเสียมันไปคนโบราณท่านมีปรัชญาที่ลึกซึ้งข้อหนึ่งที่อาจจะสวนทางกับความคิดของคนในยุคปัจจุบันท่านสอนว่าหนทางสู่ความเต็มเปี่ยมที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การตักตวงแต่คือการสละออกหรือที่เรารู้จักกันในคำว่าการให้ทานท่านเชื่อว่าการให้ไม่ใช่การทำให้เราสูญเสียแต่คือการเปิดพื้นที่ว่างเพื่อให้สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าและยิ่งใหญ่กว่าไหลเข้ามาในชีวิตยิ่งให้ยิ่งได้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูแต่มันคือกฎแห่งจักรวาลคือหลักการทำงานของบุญและทานบารมีวันนี้ยายจะพาลูกๆไปค้นพบพลังแห่งการให้ผ่านเรื่องราวของคุณากรนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จแต่กลับไม่เคยมีความสุขเพราะหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวงแหนจนกระทั่งเขาได้พบกับลุงบุญชายชราธรรมดาผู้จะมาสอนให้เขารู้จักกับความมั่งคั่งที่แท้จริงที่เกิดจากการให้อย่างไม่มีเงื่อนไขคุณากรนักธุรกิจหนุ่มวัย 45 ปียืนอยู่บนชั้นสูงสุดของตึกรับฟ้าใจกลางเมืองมองดูอาณาจักรที่เขาสร้างขึ้นมากับมือผ่านผนังกระจกใสบานใหญ่บริษัทของเขาคือเบอร์ต้นๆของวงการเงินในบัญชีมีตัวเลขมากมายจนเขาไม่เคยนับคอนโดเพนท์เฮาส์ที่เขาอาศัยอยู่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงลิบหลิ่วในสายตาของคนภายนอกเขาคือบุรุษผู้มีทุกสิ่งแต่ในสายตาของตัวเองเขากลับไม่เหลืออะไรเลยทุกคืนเขาต้องกินยานอนหลับเพื่อข่มตาให้ลงทุกการประชุมเขาเต็มไปด้วยความเครียดและความหวาดระแวงกลัวว่าใครจะมาโค่นล้มกลัวว่าใครจะมาโกงทุกครั้งที่ต้องควักเงินจ่ายไม่ว่าจะเป็นโบนัสพนักงานหรือแม้แต่ค่าอาหารมื้อหรูเขากลับรู้สึกเสียดายเหมือนมีใครมาควักเอาเนื้อของเขาไปเขาหวงทุกอย่างหวงเงินหวงความสำเร็จหวงอำนาจกำปั้นของเขาและหัวใจของเขากำแน่นอยู่ตลอดเวลาเขาเชื่อว่าการกอดทุกอย่างไว้ให้แน่นที่สุดคือวิธีเดียวที่จะรักษามันไว้ได้แต่ยิ่งกอดแน่นเท่าไหร่เขากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้นคลังสมบัติของเขามันใหญ่โตแต่มันช่างเย็นเยียบและเงียบเหงาเหลือเกินเช้าวันหนึ่งหลังจากที่นอนไม่หลับมาทั้งคืนคุณากรตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำเขาสั่งให้คนขับรถขับออกไปจากกรุงเทพโดยไม่มีจุดหมายไปทางไหนก็ได้ที่มันเงียบๆเขาบอกแค่นั้นรถยนต์คันหรูแล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้ามาในเขตชานเมืองและจอดลงที่หน้าวัดป่าแห่งหนึ่งที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ความสงบเงียบของที่นี่ทำให้คุณากรรู้สึกอยากจะลงไปเดินเขาเดินไปตามทางเดินที่โรยด้วยหินกรวดสูดอากาศที่บริสุทธิ์เสียงนกร้องเสียงใบไม้ไหวช่วยชะล้างความวุ่นวายในหัวของเขาได้บ้างเขาเดินลึกเข้าไปจนถึงบริเวณสวนสมุนไพรท้ายวัดที่นั่นเขาเห็นชายชราคนหนึ่งผิวคล้ำแดดร่างกายผอมเกรงแต่ดูแข็งแรงในชุดชาวบ้านธรรมดากำลังพรวนดินรดน้ำต้นไม้และฮัมเพลงอย่างมีความสุขที่ข้างแปลงผักมีตะกร้าหวายใบใหญ่วางอยู่ในตะกร้านั้นเต็มไปด้วยดอกอัญชันสีม่วงสดมะนาวลูกเขียวและพริกขี้หนูสีแดงสดที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆชายชราผู้นั้นคือลุงบุญชาวบ้านที่อาสามาช่วยดูแลสวนสมุนไพรของวัดโดยไม่รับค่าจ้างใดๆคุณากรยืนมองอยู่ครู่ใหญ่จนกระทั่งมีชาวบ้าน 2-3 คนเดินผ่านมาลุงบุญวันนี้มีอะไรให้พวกแป้บ้างเหรอจ๊ะหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งทักอย่างคุ้นเคยลุงบุญเงยหน้าขึ้นมายิ้มกว้างจนเห็นฟันที่หลอไปหลายซี่โอ้เอาไปเลยป้าอัญชันนี่เอาไปทำน้ำดื่มชื่นใจมะนาวก็เอาไปพริกนี่เผ็ดดีนักแล
พูดจบลุงบุญก็หยิบเอาของในตะกร้าแจกให้กับชาวบ้านเหล่านั้นจนเกือบหมดท่านไม่ได้แค่ให้แต่ท่านขยันขยอให้เอาไปเยอะๆโดยไม่มีแววตาของความเสียดายเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความสุขและความปีติยินดีที่ได้ให้คุณากรมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจและลึกๆแล้วเขารู้สึกดูแคลนคนโง่เขาคิดในใจของดีๆแบบนี้ถ้าเป็นเราเอาไปขายในตลาดได้เงินตั้งเท่าไหร่นี่อะไรปลูกมาเหนื่อยยากแต่กลับเอามาแจกคนอื่นฟรีๆจนหมดไม่รู้จักคุณค่าของไม่รู้จักการเก็บมีแต่จะทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์เขาตัดสินใจเดินเข้าไปหาด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าอะไรทำให้ชายแก่คนนี้มีความสุขกับการสูญเสียได้มากขนาดนั้นลุงครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคุณากรเอ่ยขึ้นลุงบุญหันมายิ้มให้ได้สิจ๊ะพ่อหนุ่มมีธุระอะไรกับลุงหรือคือผมเห็นลุงเอาของที่ปลูกมาแจกให้คนอื่นเขาไปหมดเลยลุงไม่เสียดายเหรอครับเอาไปขายน่าจะได้เงินเยอะแยะลุงบุญหัวเราะเบาๆเสียดายทำไมกันล่ะของพวกนี้มันเป็นของนอกกายยิ่งเราให้เขาไปเราก็ยิ่งมีความสุขเห็นเขายิ้มได้เราก็อิ่มใจแล้วคุณากรยังคงไม่เข้าใจแต่ถ้าให้ไปหมดแล้วลุงจะเหลืออะไรล่ะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเทน้ำออกจากโอ่งจนหมดสุดท้ายโอ่งมันก็ว่างเปล่าคำพูดของคุณากรทำให้ลุงบุญยิ้มกว้างขึ้นพ่อหนุ่มพูดได้ดีมากโอ่งที่ว่างเปล่าท่านเดินนำคุณากรไปที่โอ่งดินเผาใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างๆกุฏิแล้วเปิดฝาออกข้างในนั้นมีน้ำอยู่เกือบเต็มพ่อหนุ่มดูนะสมมุติว่านี่คือโอ่งบุญของเราถ้าเราไม่เคยตักน้ำออกจากโอ่งนี้ไปให้ใครเลยเพราะกลัวว่าน้ำจะหมดโอ่งมันก็เต็มอยู่อย่างนั้นพอฝนตกลงมาซึ่งก็คือโอกาสหรือโชคลาภใหม่ๆน้ำฝนมันจะไหลลงโอ่งของเราได้ไหมล่ะคุณากรนิ่งไปมันก็ลงไม่ได้เพราะโอ่งมันเต็มแล้วน้ำใหม่ที่ใสสะอาดกว่าก็จะไหลล้นทิ้งไปอย่างน่าเสียดายน้ำเก่าที่ขังอยู่ในโอ่งนานๆก็จะเริ่มเน่าเริ่มเหม็นกลายเป็นน้ำตายไม่ต่างอะไรกับใจของคนที่กักเก็บแต่ความอยากได้ความหวงแหนจนไม่เหลือที่ว่างให้ความสุขหรือสิ่งดีๆใหม่ๆไหลเข้ามาสุดท้ายใจมันก็เน่าแต่ถ้าเราหมั่นตักน้ำในโอ่งของเราไปแบ่งปันให้คนอื่นโอ่งของเราก็จะมีที่ว่างอยู่เสมอเมื่อฝนตกลงมาเราก็พร้อมที่จะรองรับน้ำใหม่ๆได้ตลอดเวลายิ่งเราตักออกไปมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีพื้นที่ที่จะรับสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นเท่านั้นนี่แหละที่เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เราไม่ได้เสียอะไรไปเลยเราแค่หมุนเวียนมันก็เท่านั้นเองคุณากรนักธุรกิจที่เคยเจรจาดีลมานับพันล้านกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเด็กน้อยที่กำลังได้ฟังบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตสิ่งที่ลุงทำเขาเรียกว่าการให้ทานหรือทานบารมีซึ่งเป็นบารมีข้อแรกและเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะลุงบุญพูดต่อพลางเด็ดดอกอัญชันใส่กระทงใบตองแต่ทานน่ะไม่ได้มีแค่การให้เงินหรือให้สิ่งของแบบที่ลุงทำนี่เขาเรียกว่าอามิสทานคือการให้วัตถุซึ่งก็ได้บุญมากโขอยู่แต่ก็ยังเป็นทานในระดับเริ่มต้นทานที่สูงขึ้นไปอีกระดับคือธรรมทานและอภัยทานการให้ธรรมทานก็คือการให้ความรู้ให้สติปัญญาให้คำแนะนำที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นเหมือนที่ลุงกำลังคุยกับพ่อหนุ่มอยู่นี่แหละส่วนการให้อภัยทานคือการให้อภัยการไม่ผูกโกรธไม่จองเวรซึ่งเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะมันคือการปลดปล่อยโซ่ตรวนออกจากใจของทั้งเขาและเราและทานที่สูงสุดคือการให้โดยที่ใจของเราสละออกอย่างแท้จริงคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังว่าชาติหน้าเราจะได้เกิดมารวยแต่ให้เพราะอยากจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงไม่ได้หวังว่าใครจะต้องมาขอบคุณ
แต่ส่องแสงเพราะมันคือธรรมชาติของดวงอาทิตย์ถ้าเราให้ได้ถึงระดับนั้นเมื่อไหร่โอ่งบุญของเราก็จะไม่มีวันเต็มและไม่มีวันพร่องเลยล่ะลุงบุญยื่นกระทงดอกอัญชันให้คุณากรลุงให้เอาไปต้มน้ำดื่มนะบำรุงสายตาดีคุณากรรับกระทงนั้นมาด้วยมือที่สั่นคลอนเล็กน้อยมันเป็นของเล็กๆน้อยๆที่แทบไม่มีราคาค่างวดอะไรเลยแต่ในวินาทีนั้นเขากลับรู้สึกว่านี่คือของที่มีค่าที่สุดที่เขาเคยได้รับมาในชีวิตคุณากรนั่งคุยกับลุงบุญอีกนานจนกระทั่งตะวันคล้อยบ่ายเขากลับมาที่รถแต่ไม่ได้สั่งให้คนขับรถกลับกรุงเทพทันทีเขานั่งนิ่งๆอยู่ในรถครู่หนึ่งความคิดและความรู้สึกบางอย่างในตัวเขากำลังเปลี่ยนไปกำปั้นที่เคยกำแน่นเริ่มคลายออกหัวใจที่เคยหนักอึ้งเริ่มรู้สึกเบาสบายเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาผู้จัดการฝ่ายบุคคลของเขาคุณสมศรีครับโบนัสของพนักงานฝ่ายผลิตที่ผมเคยบอกให้ตัดออกไป 10% ผมเปลี่ยนใจแล้วจ่ายให้พวกเขาเต็มจำนวนแล้วเพิ่มพิเศษให้อีกคนละ 5,000 บาทบอกพวกเขาว่าขอบคุณที่ทำงานหนักมาด้วยกันผู้จัดการฝ่ายบุคคลเงียบไปด้วยความตกใจแต่ท่านครับมันจะกระทบกับกำไรของไตรมาสนี้นะครับไม่เป็นไรคุณากรตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่นอย่างที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อนผมแค่อยากจะขอบคุณพวกเขาแค่นั้นเองหลังจากวางสายคุณากรก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์ความรู้สึกเสียดายที่เคยเกิดขึ้นทุกครั้งที่ต้องจ่ายเงินมันหายไปถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมและตื้นตันใจเขาเพิ่งจะตักน้ำออกจากโอ่งของเขาเป็นครั้งแรกแล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าโอ่งของเขาไม่ได้พร่องลงเลยแต่มันกลับเต็มยิ่งกว่าเดิมซะอีกเมื่อคุณากรกลับมาถึงบริษัทในวันรุ่งขึ้นบรรยากาศก็เปลี่ยนไปข่าวเรื่องโบนัสพิเศษแพร่กระจายไปทั่วพนักงานที่เคยหลบตาเขากลับยิ้มให้และยกมือไหว้ทักทายด้วยความเคารพจากใจจริงพลังงานในที่ทำงานที่เคยเต็มไปด้วยความกดดันกลับผ่อนคลายและเต็มไปด้วยกำลังใจการประชุมในวันนั้นแทนที่จะมีแต่ความตึงเครียดกลับเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆพนักงานกล้าที่จะเสนอความคิดเห็นกล้าที่จะสร้างสรรค์ประสิทธิภาพการทำงานของทั้งบริษัทดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจคุณากรเริ่มให้มากขึ้นเขาเริ่มให้อภัยทานกับลูกน้องที่เคยทำผิดพลาดเขาเริ่มให้ธรรมทานด้วยการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เพื่อปั้นพนักงานรุ่นใหม่ๆให้เก่งขึ้นยิ่งเขาตักสิ่งที่เขามีไม่ว่าจะเป็นเงินความรู้หรือการให้อภัยออกไปมากเท่าไหร่พื้นที่ว่างในใจและในชีวิตของเขาก็ยิ่งมีมากขึ้นและในพื้นที่ว่างนั้นเองสิ่งใหม่ๆก็เริ่มไหลเข้ามาสัปดาห์ต่อมามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นคู่แข่งทางธุรกิจรายใหญ่ที่สุดของเขาประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจนต้องประกาศขายกิจการบางส่วนซึ่งหนึ่งในนั้นคือกิจการที่สามารถต่อยอดธุรกิจของคุณากรให้เติบโตแบบก้าวกระโดดได้หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงจะใช้โอกาสนี้ในการบีบและกดราคาให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดแต่ครั้งนี้เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างเขายื่นข้อเสนอที่ไม่เพียงแต่เป็นธรรมแต่ยังให้เกียรติและมีเงื่อนไขที่จะช่วยพยุงให้บริษัทของคู่แข่งยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้มันคือการให้ที่มาในรูปแบบของโอกาสเจ้าของบริษัทคู่แข่งซึ่งเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดถึงกับโทรศัพท์มาขอบคุณเขาด้วยตัวเองผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ผมซึ้งใจจริงๆดีลนั้นไม่ใช่แค่การซื้อขายทางธุรกิจแต่มันได้สร้างมิตรภาพและคอนเนคชั่นที่แข็งแกร่งซึ่งมีค่ามากกว่าเงินทองมากมายนะสายฝนแห่งโอกาสได้ตกลงมาเติมโอ่งของเขาจนเต็มเพราะโอ่งของเขามีที่ว่างพร้อมที่จะรับมันอยู่เสมอ1 ปีผ่านไปธุรกิจของคุณากรเติบโตขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
แต่ตัวเขาเองกลับทำงานน้อยลงและมีความสุขมากขึ้นเขามอบหมายอำนาจและไว้วางใจในตัวพนักงานเขาใช้เวลาว่างในวันหยุดกลับไปช่วยลุงบุญพรวนดินที่วัดและมีความสุขกับการได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่มารับผักสวนครัวที่เขาช่วยปลูกเขานอนหลับได้สนิทโดยไม่ต้องพึ่งพายาเขายิ้มและหัวเราะได้อย่างเป็นธรรมชาติคลังสมบัติของเขาอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเพิ่มขึ้นหวือหวาเหมือนเมื่อก่อนแต่ความมั่งคั่งในใจของเขามันกลับเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขาเข้าใจแล้วว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีทุกอย่างแต่คือการมีความสุขกับทุกอย่างที่มีและมีความสุขยิ่งกว่าเมื่อได้แบ่งปันสิ่งที่มีให้กับผู้อื่นเย็นวันหนึ่งขณะที่คุณากรกำลังช่วยลุงบุญรดน้ำต้นไม้เขาก็ถามขึ้นว่าลุงบุญครับลุงให้คนอื่นมาทั้งชีวิตแล้วลุงเคยขออะไรให้ตัวเองบ้างไหมครับลุงบุญวางบัวรดน้ำลงแล้วหันมายิ้มลุงไม่เคยต้องขออะไรเลยเพราะทุกครั้งที่ลุงให้ลุงก็ได้กลับมาแล้วลุงให้ผักก็ได้รอยยิ้มกลับมาลุงให้คำแนะนำก็ได้มิตรภาพกลับมาลุงให้ความสุขใจของลุงมันก็มีความสุขโอ่งของลุงน่ะมันไม่เคยพร่องเลยสักวันท่านชี้ไปที่หัวใจของคุณากรโอ่งที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ในธนาคารตราบใดที่โอ่งใบนี้ยังรู้จักการให้ชีวิตของเราก็จะไม่มีวันขาดแคลนเลยพ่อหนุ่มคุณากรยกมือขึ้นไหว้ชายชราธรรมดาคนนี้ผู้ซึ่งได้มอบสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เงินทั้งโลกก็ไม่สามารถซื้อได้นั่นคือความเข้าใจในพลังแห่งการให้นี่เองค่ะเรื่องราวของคุณากรสอนให้เรารู้ว่าการให้ทานการสร้างบุญบารมีไม่ใช่เรื่องของคนรวยหรือคนที่มีเงินเหลือเฟือเท่านั้นนะคะเราทุกคนสามารถให้ได้ในแบบของเราให้รอยยิ้มให้กำลังใจให้ความรู้ให้อภัยหรือแม้แต่การให้ทานกับรถคันอื่นทั้งหมดนี้ก็คือการให้ทานที่สร้างบุญกุศลได้ทั้งสิ้นหัวใจสำคัญอยู่ที่การสละออกด้วยใจที่บริสุทธิ์ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในวันนี้ดูนะคะลองตักน้ำออกจากโอ่งในใจของเราแบ่งปันให้กับคนรอบข้างแล้วลูกจะพบกับความอัศจรรย์ว่ายิ่งเราให้เรากับยิ่งรู้สึกเต็มยิ่งเราสละออกเรากับยิ่งมั่งคั่งอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ไม่ผิดเพี้ยนเลยถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรักเพื่อ